เรื่องย่อสกุณาซ่อนรักตอนที่5บอกเลยว่าตอนนี้เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆที่บ้านพิพัฒน์รัศดาคุณหญิงพันนีเริ่มสงสัยหนักเพราะชินหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยถามใครก็ไม่มีใครรู้ว่าไปไหนแต่โทนกลับรีบบอกว่าชินร้องไห้คิดถึงบ้านเลยเก็บเสื้อผ้าหนีกลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อคืนทำให้คุณหญิงโกรธชินมากคิดว่าหนีงานไปแบบไม่ลาต่อมาเซินจะไปตลาดเลยให้โทนขับรถไปส่งแต่โทนกลับอ้างว่ารถเสียท่าทางยังดูมีพิรุธจนเซินเริ่มสงสัยโทนจึงรีบตัดบทแล้วขับรถออกไปทันทีสุดท้ายเซินเลยนั่ง3 ล้อไปตลาดเองแต่ระหว่างทางกลับบ้านเซินดันเห็นรถจอดอยู่ในป่าข้างทางพอลงไปดูก็แทบช็อกเพราะเห็นโทนกำลังฝังศพชินอยู่เซินตกใจสุดขีดรีบวิ่งหนีแต่โทนรู้ตัวเลยรีบวิ่งตามไปพยายามอธิบายทุกอย่างให้ฟังหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปหลบฝนอยู่บนรถแล้วทั้งสองก็มีอะไรกันด้านที่บ้านพิพัฒน์รัศดาคุณหญิงพันนียังคงบ่นถามหาชินไม่หยุดแต่เพิ่มกลับพูดขึ้นมาว่าไม่ต้องรอแล้วเพราะชินอาจไม่กลับมาอีกคุณหญิงจึงบอกว่าชินยังไม่ได้รับเงินเดือนเดี๋ยวก็คงกลับมาเองไม่นานก็มีจดหมายจากทางบ้านของชินส่งมาถามข่าวเพราะชินไม่ได้กลับบ้านนานมากทำให้คุณหญิงเริ่มรู้สึกแปลกใจขึ้นมาส่วนเซินเองก็เริ่มเครียดและหวาดกลัวว่าความลับเรื่องชินจะถูกเปิดเผยเพิ่มที่ได้ยินเข้าเลยแนะนำว่าให้ตอบจดหมายกลับไปแค่ว่าชินไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วคืนนั้นเซินเก็บเอาไปฝันร้ายฝันว่าชินไปบอกเพิ่มเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับโทนทำให้เซินยิ่งกลัวว่าความลับทั้งหมดจะแตกวันต่อมาเซินจึงตัดสินใจบอกเลิกความสัมพันธ์กับโทนพยายามดึงทุกอย่างกลับมาอยู่ในจุดเดิมให้เหลือแค่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับคนขับรถเท่านั้นแต่เรื่องกลับยิ่งวุ่นกว่าเดิมเพราะหลายวันต่อมาเซินเกิดอาการหน้ามืดจนเกือบเป็นลมพอหมอมาตรวจถึงรู้ว่าเธอตั้งท้องได้2 เดือนแล้วเซินตกใจมากเพราะหลังกลับมาจากปีนังเธอไม่เคยมีอะไรกับเพิ่มอีกเลยจึงกลัวว่าเพิ่มจะรู้ว่าลูกในท้องเป็นลูกของโทนแต่ผิดคาดเพราะเพิ่มกลับนิ่งเฉยไม่ถามเลยว่าใครคือพ่อของเด็กแถมยังยอมรับเด็กคนนี้เป็นลูกของตัวเองอีกทำให้เซินทั้งตกใจทั้งอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่คุณหญิงพันนีพอรู้ว่าเซินกำลังท้องก็ดีใจกว่าใครทั้งหมดถึงขั้นเปลี่ยนมาดูแลเอาใจใส่เซินมากขึ้นเพราะกำลังจะได้มีหลานและหลังจากนั้นเพิ่มก็ไปรับยาแทนเซินก่อนนำยาไปให้คุณพระพร้อมแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้เซินตั้งท้องแล้วหลังรู้ว่าเซินตั้งท้องบรรยากาศบนโต๊ะอาหารของบ้านพิพัฒน์รัศดาก็เต็มไปด้วยความดีใจทุกคนต่างพากันเอาอกเอาใจเซินเป็นพิเศษมีเพียงเรไรที่แอบอิจฉาและคอยพูดเหน็บแนมเธออยู่ตลอดคุณหญิงพันนีจึงพูดขึ้นมาว่าถ้าเรไรอยากให้เด็กมีเพื่อนก็รีบมีลูกเสียทีหลังจากนั้นเซินกำลังจะเดินขึ้นห้องแต่เรไรที่ยังฝังใจคิดว่าเซินเป็นต้นเหตุทำให้ตัวเองตกบันไดจนแท้งลูกจึงพยายามผลักเซินให้ตกบันไดเหมือนกันโชคดีที่เพิ่มมาเห็นเข้าพอดีจึงรีบเข้ามาช่วยเซินไว้ทันเพิ่มโกรธมากจนตบเรไรต่อหน้าทุกคนด้านเติมพอเห็นภรรยาถูกตบก็เดือดทันทีจนมีเรื่องชกต่อยกับเพิ่มอย่างรุนแรงจันเห็นท่าไม่ดีจึงรีบไปตามโทนมาช่วยห้ามพอคุณหญิงพันนีออกมาเห็นลูกชายทั้ง2 คนกำลังต่อยกันก็ถึงกับตกใจมากเมื่อโทนมาถึงก็รีบเข้ามาช่วยแยกทั้งคู่ก่อนที่เพิ่มจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณหญิงฟังพอรู้ว่าเรไรพยายามทำร้ายเซินคุณหญิงก็โกรธจัดจนตบเรไรอีกคนเรไรทั้งโกรธทั้งอับอายรีบวิ่งหนีขึ้นห้องไปทันทีพอกลับเข้าห้องเติมก็ต่อว่าเรไรอย่างหนักที่คิดทำร้ายเซินจากนั้นทั้งสองก็ตัดสินใจจะรีบมีลูกให้ทันเซินกับเพิ่มเพราะไม่อยากเป็นรองอีกฝ่ายวันต่อมาเซินให้โทนขับรถพาไปบอกข่าวดีกับเตี่ยที่บ้านว่าเธอกำลังตั้งท้องแต่ระหว่างทางทั้งคู่กลับมีปากเสียงกันเพราะโทนพูดขึ้นมาว่าเด็กในท้องคือลูกของเพิ่มคำพูดนั้นทำให้เซินเสียใจมากขณะที่ทางฝั่งเพิ่มเห็นโทนขับรถออกมากับเซินก็ได้แต่มองเงียบๆก่อนจะหันไปตั้งใจทำเตียงเด็กสำหรับลูกที่กำลังจะเกิดมาแทนเมื่อเซินกลับมาถึงบ้านและบอกข่าวเรื่องท้องกับเตี่ยกลับไม่ได้รับความยินดีอย่างที่คิดเพราะเตี่ยถึงกับตกใจและตบหน้าเซินทันทีพร้อมถามว่าเด็กในท้องเป็นลูกใครเพราะความจริงแล้วเพิ่มเป็นหมันมาตั้งแต่อยู่ปีนังจากนั้นเตี่ยก็ยอมเล่าความจริงว่าตัวเขาเองเป็นคนจ้างคนไปดักทำร้ายเพิ่มเรื่องธุรกิจแต่ลูกน้องดันลงมือหนักเกินไปจนทำให้เพิ่มไม่สามารถมีลูกได้อีก
เซินถึงกับช็อกกับเรื่องที่เพิ่งรู้ หลังจากนั้นเตี่ยสั่งให้ลังไปต้มยาทำแท้งให้เซินเพราะกลัวว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นปัญหากับธุรกิจในอนาคตแม้เซินจะพยายามขอร้องแค่ไหนแต่เตี่ยก็ไม่ยอมใจอ่อนด้านโทนที่มารอรับเซินคนใช้ในบ้านก็บอกให้กลับไปก่อนเพราะเซินจะกินข้าวที่บ้านและเดี๋ยวจะมีคนขับรถไปส่งเองโทนจึงจำใจกลับไปแต่ความจริงแล้วลังไม่ได้ทำตามคำสั่งเจ้าสัวกวงเพราะยาที่เซินกินไม่ใช่ยาทำแท้งทำให้เด็กในท้องปลอดภัยส่วนเลือดที่เอาไปให้เจ้าสัวกวงดูก็เป็นแค่เลือดหมูที่ลังใช้หลอกเท่านั้นและเมื่อเซินกลับมาถึงบ้านพิพัฒน์รัศดาเธอก็เห็นโทนกับเพิ่มกำลังคุยอะไรกันบางอย่างอยู่จึงรีบแอบเข้าไปฟังด้วยความสงสัยเรื่องราวในตอนที่6เรียกได้ว่าเป็นอีกตอนที่ดราม่าหนักมากเพราะเซินที่แอบฟังเพิ่มกับโทนคุยกันอยู่ก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าที่แท้เพิ่มเป็นคนจ้างโทนมาเพื่อให้มาทำให้เธอตั้งท้องด้านโทนพยายามขอเพิ่มว่าถึงเรื่องจะเป็นแบบนี้เขาก็อยากอยู่ดูแลเซินกับลูกต่อและสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้เด็ดขาดแต่เพิ่มไม่ยอมเขายื่นเงินให้โทนแล้วบังคับให้กลับปีนังไปเสียเซินที่ได้ยินทุกอย่างกับหูตัวเองทั้งเสียใจทั้งช็อกจนตัดสินใจหนีออกจากบ้านทันทีโดยคนที่ช่วยเธอกลับกลายเป็นเรไรเพราะเรไรคิดว่าถ้าไม่มีเซินอยู่ในบ้านเธอก็จะได้เป็นสะใภ้คนเดียวของบ้านหลังนี้หลังหนีออกมาเซินก็ไปหาลังทันทีขณะที่ทางฝั่งเพิ่มพอรู้ว่าเซินหายตัวไปก็ร้อนใจมากรีบไปตามโทนให้ออกช่วยกันตามหาเซินทั้งคู่ไปถึงบ้านเจ้าสัวกวงแต่ลังออกมารับหน้าแทนพร้อมโกหกว่าเซินไม่ได้อยู่ที่นี่พอเพิ่มกับโทนกลับออกไปลังก็รีบแนะนำให้เซินหนีไปอยู่กับผิงผิงญาติของลังที่สุพรรณบุรีเพื่อความปลอดภัยส่วนโทนก็พาเพิ่มไปตามหาเซินที่กระท่อมปลายนาแต่ก็ไม่พบตัวเธอทำให้เพิ่มเครียดและระเบิดความในใจออกมาว่าเขาเองก็อยากมีความสัมพันธ์กับเซินเหมือนสามีภรรยาทั่วไปแต่เขาทำไม่ได้มันทรมานมากโทนจึงได้แต่คอยปลอบใจเพิ่มอยู่ข้างๆเมื่อกลับถึงบ้านเพิ่มก็เริ่มต่อว่าทุกคนที่เคยทำร้ายจิตใจเซินทั้งเรไรที่ชอบพูดเหน็บแนมเติมที่ชอบทำตัวรุ่มร่ามกับเซินรวมถึงคุณหญิงพันนีที่เอาแต่กดดันและตำหนิเธออยู่เสมอหลังจากนั้นเพิ่มก็นั่งเสียใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้านโทนเองก็ออกตามหาเซินทั้งคืนด้วยความเป็นห่วงจนเริ่มเอะใจกับท่าทีของลังจึงแอบมาดูอยู่แถวบ้านเซินเช้าวันต่อมาลังมาปลุกเซินให้รีบเตรียมตัวออกเดินทางก่อนจะมอบปืนให้เธอเอาไว้ป้องกันตัวเพราะผู้หญิงเดินทางคนเดียวมันอันตรายพอเซินออกจากบ้านโทนที่แอบดูอยู่ก็รีบขับรถตามไปทันทีแต่เซินที่กำลังตกใจและจนมุมจึงหยิบปืนออกมาขู่โทนก่อนยิงไป1 นัดกระสุนเฉี่ยวแขนโทนจนได้รับบาดเจ็บแล้วเซินก็รีบนั่ง3 ล้อหนีไปแต่ด้วยความเป็นห่วงเซินก็ตัดสินใจย้อนกลับมาหาเขาอีกครั้งเพื่อฟังความจริงทั้งหมดจากปากโทนจึงเล่าทุกอย่างว่าจริงๆแล้วเพิ่มเป็นคนไปหาเขาถึงปีนังและขอร้องให้ช่วยเรื่องนี้เพราะเพิ่มมีบุญคุณกับเขามากโทนเลยตอบตกลงโดยคิดว่าเป็นแค่งานหนึ่งทำเสร็จก็คงกลับบ้านแต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้เจอกับเซินเพราะโทนสารภาพว่าเขาตกหลุมรักเซินตั้งแต่แรกเห็นและยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งรักเธอมากขึ้นทุกวันจนสุดท้ายเขาทำเกินหน้าที่ของตัวเองไปมากโทนยังบอกอีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาต้องคอยรายงานทุกอย่างเกี่ยวกับเซินให้เพิ่มฟังอยู่ตลอดและเมื่อรู้ว่าตัวเองเริ่มห้ามใจไม่ไหวเขาก็เคยไปขอลาออกกับเพิ่มแต่เพิ่มไม่ยอมทำให้เขาจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ต่อไปและความจริงเรื่องชินก็ถูกเปิดเผยในที่สุดเพราะหลังจากเพิ่มรู้ว่าชินรู้ความลับทั้งหมดเขาก็ตัดสินใจฆ่าชินเพื่อปิดปากจากนั้นเพิ่มกับโทนก็ช่วยกันขนศพชินขึ้นรถก่อนที่โทนจะเป็นคนเอาศพไปฝังด้วยตัวเองโทนเสียใจมากเพราะไม่คิดว่าเรื่องทั้งหมดจะเลยเถิดมาถึงขั้นต้องมีคนตายเขายอมรับว่าถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่างานนี้จะจบแบบนี้เขาคงไม่รับงานจากเพิ่มเด็ดขาดทางด้านบ้านพิพัฒน์รัศดาเพิ่มเริ่มอารมณ์เสียหนักเมื่อนกเขาหายตัวไปขณะที่เติมก็ยังไม่วายพูดจาเหน็บแนมเรื่องโทนกับเซินบอกว่าแม้แต่เด็กในท้องก็ยังไม่รู้ว่าเป็นลูกใครกันแน่คำพูดนั้นทำให้เพิ่มเดือดจัดจนมีเรื่องชกต่อยกับเติมอีกครั้งแต่ระหว่างนั้นเองบ่าวก็รีบวิ่งมาบอกว่าอาการของคุณพระสุดหนักพอเพิ่มขึ้นไปเห็นอาการของพ่อเขาก็รีบสั่งให้คนไปตามหมอทันทีเพราะยังไม่อยากให้คุณพระตาย
จากนั้นเพิ่มก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตพ่อแม้คุณหญิงพันนีและทุกคนจะพยายามห้ามแต่เพิ่มก็ไม่ยอมหยุดส่วนทั้งฝั่งโทนก็เริ่มเล่าความจริงทั้งหมดให้เซินฟังว่าเหตุผลที่เพิ่มต้องการมีลูกกับเธอเป็นเพราะเรื่องมรดกของคุณพระโทนเล่าว่าเมื่อปีก่อนเพิ่มกับเติมเคยทะเลาะกับคุณพระอย่างหนักเพราะทั้งคู่ขอเงินไปลงทุนทำธุรกิจแต่คุณพระไม่ยอมยกสมบัติให้ทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านยิ่งแย่ลงหลังจากนั้นไม่นานเพิ่มก็บังเอิญไปได้ยินตอนที่คุณพระกำลังเปลี่ยนพินัยกรรมโดยคุณพระตั้งใจจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นของหลวงหลังจากตัวเองเสียชีวิตส่วนบ้านก็จะให้คุณหญิงพันนีอยู่จนสิ้นอายุไขแล้วหลังจากนั้นบ้านก็จะตกเป็นของหลวงเช่นกันที่สำคัญคุณพระตั้งใจจะไม่ยกอะไรให้เพิ่มกับเติมเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ระหว่างนั้นมีคนทักขึ้นมาว่าถ้าคุณพระมีหลานล่ะจะทำยังไงคุณพระจึงเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ว่าหลังจากเขาเสียชีวิตทรัพย์สมบัติทั้งหมดจะตกเป็นของเพิ่มและเติมได้ก็ต่อเมื่อทั้งคู่มีทายาทเท่านั้นแต่ถ้าไม่มีลูกสมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของหลวงเหมือนเดิมทันทีที่เพิ่มได้ยินเรื่องนี้เขาจึงตั้งใจว่าจะต้องมีลูกให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามหลังโทนเล่าความจริงทุกอย่างให้เสินฟังเขาก็ตัดสินใจเลือกเสินและลูกในท้องมากกว่าหน้าที่ที่เคยรับปากเพิ่มเอาไว้ทั้งสองจึงวางแผนจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่หาดใหญ่ทิ้งทุกอย่างในบ้านพิพัฒน์รัศดาไว้ข้างหลังแต่เรื่องราวจะจบลงง่ายๆแบบนั้นหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันว่าโทนกับเสินจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สำเร็จหรือเปล่าและเพิ่มจะเดินเกมกลับมายังไงติดตามต่อได้ในละครเรื่องสกุณาซ่อนรัก